ขอเตือนก่อนครับที่สัมภาษณ์กันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจกันแล้วครับระหว่างพี่ลิปกะแล้วก็ที่ทำงานนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาแมวไปมั่วซั่วอย่างนี้ใช่เราต้องถามก่อนเราต้องขอก่อน อย่างหอเนี่ยเขายังไม่รู้ ใช่ แต่ว่าออนปุ๊บ รู้แล้ว แน่นอน ไฮชื่อลิปกะอยู่ปี 4ทำปันมชรู้จักปะสวัส สวัส ดี ดี ค ค รั รับ บ นี่คือ อ๋อ วันนี้รายการเที่ยวแมวเพื่อนเรามาสัมภาษณ์พี่ลิปกะและน้องอ่องอครับได้อ่องอมาจากไหนครับเนี่ย ก็คือตอนแรกนะเล่น IG อยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็แบบว่าไปเจอสตอรี่ของน้องที่รู้จักคนนึงอะไรอย่างนี้เขาโพสต์แบบว่าแมวอ่ะเพิ่งเกิดมาอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบทักไปถามว่าแบบพันธุ์อะไรอะไรอย่างนี้พันธุ์เปอร์เซียเนี่ยแหละ แต่ว่าพอมันอ่ะเป็นแมวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละใช่แล้วก็พูดเล่นกับน้องว่าแบบว่าความเป็นแมวอ่ะที่มันเพิ่งเริ่มเกิดใช่ไหม2 สัปดาห์แรกเราก็ต้องดูก่อนว่าแบบแมวมันจะตายไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบมันเป็นช่วงที่แบบอ่อนแอ ใช่แล้วก็เลยพูดเล่นว่าแบบถ้ามีตัวผู้อ่ะแล้วถ้ามันไม่ตายอ่ะขอนะอะไรเงี้ยและอีอ่องมันก็แบบเป็นตัวที่เล็กที่สุดในเพื่อนในพี่น้องมันอะไรเงี้ยก็เลยพูดเล่นว่าแบบอีตัวนี้ตายแน่นอนแต่ว่าถ้ามันรอดก็จะเอาอะไรเงี้ยแต่มันก็รอดก็เลยมันก็เลยแบบว่า สรุปตายเอาอีกตัว ยังสรุปว่ามันก็เลยได้แบบนั่งรถจากเชียงรายมาหาเชียงใหม่ โอ้นานยัง ก็คือ พี่ ให้เขาเอามาส่ง ใช่เขามาส่งให้มันไม่นานก็ไม่นานนะแต่ก็นานอยู่อะตั้งแต่ปี 1ปีหนึ่ง ก็นานอยู่ ก็นานนะ กี่ปี8 ปีใช่ไหมพี่ เวอร์มึงกูเพิ่งจบนั่นแหละแต่ว่าแบบตอนแรกอะก็แอบกลัวๆนะแบบที่ได้มันมาใช่ไหมก็คือมันไม่ขี้ไม่เยี่ยวอะไรเลย แบบไม่ฉี่อะไรเลยก็คือเฉยๆไม่ร้องไม่พูดอะตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นใบเว้ย ลูกเป็นไหม ไม่เป็น อ๋อยังไม่เป็นนะ ใช่เพราะว่ามันโดนเมดอะบีบแบบอยากรู้ว่าแบบมันพูดได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ร้องสรุปว่ามันก็พูดได้ ไปทรมานมัน ไม่ทรมานสิ ทารุณกรรมครับ คือตรงนี้วันนั้นที่ผมเล่นIGใช่ไหมผมเห็นพี่มีทำงานพาร์ทไทม์ร้านอะไรต่างๆ แล้วพี่เห็นพี่พาอ๋องไปด้วยแล้วพี่พาอ๋องไปเนี่ยแล้วพี่มีวิธีดูแลอะไรยังไงนี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็คืออีอ่องอะเวลามันอยู่ที่อื่นมันจะแบบกินน้อยไม่ฉี่ไม่เยี่ยวอะไรเงี้ยก็เป็นข้อดีของมันอะไรเงี้ยก็สามารถแบบว่าเอามันไปข้างนอกได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเรามีกล่องให้มันใช่ไหมมันก็แค่คิดว่ากล่องอะเป็นส้วมอะไรเงี้ยมันก็ใช้กล่องแทนส้วมได้อะไรแล้วครั้งแรกพี่กังวลไหมว่าพาอ๋องไปด้วยแล้วมันจะไปวุ่นวายไปอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแมวเนาะไม่นะเพราะแบบส่วนตัวก็คืออีอ่องมันเป็นแบบชอบสำรวจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบว่ามันเป็นแมวที่ฝีเท้าเบาอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่เหมือนแมวบ้านมันแบบได้นิสัยเปอร์เซียมาเยอะเกินอะไรเงี้ยคือจะนิ่งๆใช่ไหมสุขุมอะไรเงี้ยแล้วแบบจะค่อยๆเดินอะไรเงี้ยแบบระแวงมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องจะดื้อจะซนอะไรเงี้ยคือแมวแต่ละพันธุ์มันก็จะมีนิสัยต่างกันนะใช่แล้วเจ้าของร้านเขาว่าไงบ้างตอนแรกพี่ก็ถามว่าแบบว่าเอาแมวมาได้ไหมเพราะว่าเหงาแล้วพี่อยู่ข้างล่างคนเดียวพี่ก็ว่าเอามาได้ลองเอามาดูอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบไม่ได้สร้างปัญหาอะไรแล้วที่เนี่ยก็ฉี่เสผ้าเขาไปครั้งหนึ่ง แต่เป็นสต็อกที่พี่เขาจะต้องแบบเอามาขายอะไรใช่ไหมเป็นตัวแรราคาแพงแล้วมันก็เข้าไปในกล่องนั้นแล้วมันก็ฉี่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมันก็ฉี่พี่เขาก็เลยต้องซักไหมนึกว่าพี่เขายังไม่รู้รู้ตอนนี้แหละนั่นเลยมันก็เลยแบบว่าแล้วหลังจากนั้นนะมันก็เห็นกล่องมันก็ฉี่เลยนั่นเป็นครั้งแรกเลยคือไปฉี่ใส่ผ้าตัวแลเลยทำให้ชอบฉี่ใส่กล่องนั่นแหละมั้งคือแบบไม่คิดว่าแบบตรงเนี้ยเป็นตะบะอะไรเงี้ยของมีราคามันต้องแมวเปอร์เซียไงส้วมแพงซะด้วยจริงมีฟีดแบ็กเวลาเอาอ่องไปด้วยเนี่ยเขากังวลเรื่องแบบขนแมวติดเสื้อติดอะไรอย่างงี้ไหมมันเป็นฟีดแบ็กที่ดีนะที่แบบว่าเอาอ่องไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอ่ะรู้จักอีอ่องมากกว่ารู้จักพี่ด้วยซ้ำมาที่ร้านก็คือแบบวันนี้ไม่เอาแมวมาหรอวันนี้ไม่เอาแมวมาหรอใช่
แล้วแบบว่าด้วยความที่เป็นอ่องๆใช่ไหมอ่องๆมันก็ได้เปอร์เซียมาได้นิดนึงใช่ไหมแต่ว่านิสัยมันก็แบบเปอร์เซียพอมาเข้าร้านน้ำมันก็จะชอบแบบเน้นความสำรวจมากกว่าอะไรอย่างนี้สำรวจเช็คความระแวงอะไรใช่ไหมอีกสักแป๊บมันก็แบบจะหามุมของมันที่จะแบบไปนั่งกระจุกมาพอลูกค้าเข้ามามันก็วิ่งหนีอะไรเงี้ยสักแป๊บก็เข้าออกมาแต่ก็ไม่ให้ลูกค้าจับนะไม่ยอมให้จับเลยใช่อะไรบางครั้งก็กระโดดอยู่บนเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้มองลูกค้าเลือกผ้าอย่างนี้จนแบบว่าวันนั้นคนจีนก็ทักว่าแบบอันนี้เป็นเรียลแคทหรออะไรโคตรตลกแล้วมันก็แบบไม่อะไรนะมันก็มองคนอยู่อย่างนั้นแหละส่วนแบบเรื่องขนเรื่องอะไรนี้มันไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะว่าอีอ่องมันอยู่กับที่มันไม่ได้แบบไปโคเชียร์กับเสื้อผ้าใช่อีกอย่างก็คือร้านก็แบบทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยดูดฝุ่นเช็ดถุงทุกวันอยู่แล้วก็คือไม่มีปัญหาสำหรับช่วงทริคในการเลี้ยงน้องแมวครับวันนี้ว่าพี่มีทริคอะไรในการดูแลน้องในขณะที่พาไปข้างนอกนี่ไหมพี่ก็อย่างแรกใช่ไหมเราไปข้างนอกใช่ไหมเราก็ต้องมีความแบบรับผิดชอบต่อสาธารณะด้วยใช่ไหมถ้าเป็นหมาอย่างเงี้ยเราก็จะพกถุงอึไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอีอ่องมันไม่อึใช่ไหมพี่ก็จะพกแบบพวกอาหารอะไรอย่างงี้กับถ้วยใส่ข้าวอะไรเงี้ยมาด้วยพร้อมในถุงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเอาออกมาปล่อยปุ๊บพี่ก็จะมีจุดสำหรับให้อ่องกินน้ำกับกินข้าวไว้อะไรเงี้ยเพราะแบบแมวอยู่นานๆมันจะเริ่มหิวน้ำอะไรเงี้ยแล้วอีอ่องก็ชอบกินน้ำเยอะด้วยก็จะมีอุปกรณ์อยู่ใช่ไหมครับใช่ก็มีอยู่พวกขนมอะไรเงี้ยสแน็คอะไรใช่อย่างที่ลิปกาก็จะมีถุงไปด้วยตลอดใช่ไหมใช่ถ้าน้องกลัวหรือว่าอะไรก็มันก็จะไปอยู่ในถุงใช่ขอเตือนก่อนครับที่สัมภาษณ์กันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจกันแล้วครับระหว่างพี่ลิปกะแล้วก็ที่ทำงานนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาแมวไปมั่วซั่วอย่างนี้ใช่เราต้องถามก่อนเราต้องขอก่อนอย่างหอเนี่ยเขายังไม่รู้แต่ว่าออนปุ๊บรู้แล้วรู้เลยก็เลยโดนไล่ออกจากหอแล้วก็วันนี้มันแรงนะมึงมันไม่ได้ในฐานะเจ้าของร้านนี่ที่มีแมวมาเป็นพนักงานด้วยนี่พี่แบบว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงไหมก็ดีค่ะเหมือนมันฮิวดีบันเทิงใช่ก็แบบเพลินๆเล่นกับแมวไปด้วยลูกค้าก็ชอบลูกค้าก็ชอบขอบคุณพี่มากครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่รายการร้านตะเกียงสโตร์นะคะอยู่หลังมช.ตรงนี้เองหน้าดีคอนโดแคมปัสค่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนปล่อยองไปกินข้าวก่อนเหมือนจะหิวมากเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกล้อง